ครับสวัสดีครับผมบ่าวศักดิ์คนอุบลนะครับแรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้องตอนนี้ฝนตกแล้วครับพี่น้องประเทศไต้หวันฝนตกอีกแล้วครับวันนี้นะครับชุ่มฉ่ำเลยครับวันนี้นะครับบรรยากาศดีแล้วครับวันนี้นี่ครับครับตกลงมาแล้วครับนี่ก็คาดว่าจะตกทั้งวันแล้วครับนี่ครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวศักดิ์คนอุบลด้วยนะครับครับขอบคุณครับ